ตลอดระยะเวลากว่า100ปีที่ผ่านมานะหุบเขาเฮสดาเลนประเทศนอร์เวย์พื้นที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่สถานที่บนโลกที่ผู้คนต่างพบเห็นแสงลึกลับปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องแสงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงประกายวูบวาบชั่วครู่เหมือนอุกกาบาตแต่มันกลับลอยนิ่งบางครั้งเคลื่อนที่อย่างช้าๆและปรากฏซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจแห่งหุบเขาเพื่อไขคำตอบของปรากฏการณ์นี้นักวิทยาศาสตร์จากทั้งอิตาลีและนอร์เวย์ได้เริ่มลงพื้นที่ศึกษาอย่างจริงจังมาตั้งแต่ปี 1998 ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดทางวิทยาศาสตร์หลากประเภทเพื่อเก็บข้อมูลรายละเอียดของแสงปริศนาแต่ยิ่งเฝ้าสังเกตและสะสมข้อมูลมากเท่าไหร่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งนำไปสู่คำถามที่น่าชงนมากขึ้นเท่านั้นแม้เราจะพอทราบว่าแสงเหล่านี้เกี่ยวข้องกับกระบวนการเผาไหม้หรือการปลดปล่อยพลังงานแต่ต้นกำเนิดที่แท้จริงของมันนั้นยังคงเป็นความลับในคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่หุบเขาเฮสดาเลนเพื่อสำรวจปรากฏการณ์แสงปริศนาที่ถูกบันทึกมานานกว่า1ศตวรรษพร้อมเปิดมุมมองสู่หลากหลายทฤษฎีตั้งแต่คำอธิบายทางฟิสิกส์ธรณีวิทยาไปจนถึงแนวคิดที่ยืนอยู่กึ่งกลางระหว่างสิ่งที่มนุษย์รู้กับสิ่งที่ยังรอการค้นพบโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหุบเขาเฮสดาเลนตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศนอร์เวย์มีความยาวกว่า12กิโลเมตรล้อมรอบไปด้วยภูเขาหินแกรนิตและชั้นหินโบราณที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสถานที่แห่งนี้ทำหน้าที่เป็นฉากหลังของปรากฏการณ์ลึกลับที่ได้รับการบันทึกมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1930 แต่ช่วงเวลาที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเกิดขึ้นระหว่างเดือนธันวาคมปี 1981 ถึงกลางปี 1984 เมื่อชาวบ้านรายงานการพบเห็นแสงสว่างจ้าลอยผ่านหุบเขาบ่อยครั้งถึงขนาดที่บางสัปดาห์มีการพบเห็นมากถึง 15-20 ครั้งเหตุการณ์นี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้เดินทางมาเฝ้ารอค้างคืนเพื่อชมดวงไฟแห่งเฮสดาเลนซึ่งแม้ในปัจจุบันความถี่จะลดลงแต่ก็ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะลักษณะของไฟประหลาดเหล่านี้มีความหลากหลายอย่างน่าทึ่งมันปรากฏเป็นลูกไฟขนาดตั้งแต่ไม่กี่10เซนติเมตรไปจนถึงขนาดมหึมากว่า30เมตรมีทั้งสีขาวสีเหลืองและสีแดงสามารถลอยตัวได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนบางครั้งลอยนิ่งอยู่เหนือขอบฟ้าเคลื่อนที่ช้าๆเหมือนกำลังแกว่งไกวหรือในบางจังหวะกลับเร่งความเร็วสูงสุดได้ถึง 8,000 เมตรต่อวินาทีแล้วหยุดนิ่งกลางอากาศได้นานหลายนาทีไปจนถึงหลายชั่วโมงราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังงานบางอย่างจากการประเมินทางวิทยาศาสตร์แสงเหล่านี้มีความสว่างที่มีพลังงานสูงถึงประมาณ19กิโลวัตต์และมีอุณหภูมิสูงถึง 5,000 เคลวินซึ่งร้อนพอๆกับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการแผ่รังสีที่มองเห็นได้ชัดเจนนอกจากนี้การสังเกตการณ์ยังเผยให้เห็นพฤติกรรมที่ซับซ้อนเช่นการเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันการสั่นไหวเป็นจังหวะหรือการปล่อยแสงย่อยขนาดเล็กที่เรียกว่ามินิไลท์ออกมาในหลายเหตุการณ์แสงเหล่านี้ยังเคลื่อนที่เป็นคู่หรือเป็นกลุ่มโดยเส้นทางคดเคี้ยวคล้ายรูปตัว S ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แตกต่างจากปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไปอย่างดาวตกหรือฟ้าผ่าอย่างสิ้นเชิงความลึกลับนี้ได้ดึงดูดความสนใจจากวงการวิทยาศาสตร์อย่างจริงจังในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 โดยในปี 1983 องค์กร UFA Norge และ UFA Sverige ได้เริ่มโครงการ Hesdalen เพื่อนำทีมนักวิจัยลงพื้นที่เก็บข้อมูลผลลัพธ์ที่ได้นั้นเกินความคาดหมายพวกเขาสามารถบันทึกปรากฏการณ์แสงได้ถึง 53 ครั้งด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ครบครันทั้งกล้องถ่ายภาพเรดาร์และเครื่องวัดสนามแม่เหล็กต่อมาในช่วงปลายทศวรรษ 1990 การศึกษาได้ยกระดับขึ้นด้วยโครงการ Triangle ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างนักศึกษาวิศวกรและนักข่าวจนสามารถบันทึกภาพแสงที่มีลักษณะทรงเรขาคณิตคล้ายพีระมิดได้สำเร็จสร้างโจทย์ใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับพลังงานที่ทำให้แสงคงรูปทรงเช่นนั้นได้จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเกิดขึ้นในปี 1998 เมื่อมีการติดตั้งสถานีวัดอัตโนมัติเฮสดาเลนสถานีแห่งนี้ถือเป็นระบบเฝ้าระวังท้องฟ้าแบบอัตโนมัติแห่งแรกของโลกที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง
โดยมีหัวใจสำคัญคือระบบที่เรียกว่า Blue Box ซึ่งทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลากหลายชนิดเพื่อวิเคราะห์ปรากฏการณ์นี้แบบเรียลไทม์โดยข้อมูลล่าสุดจากสถานียังคงยืนยันการเกิดแสงเป็นระยะโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่อาจพบเห็นได้ 1-2 ครั้งต่อเดือนเครื่องมือขั้นสูงภายในสถานีตรวจวัดเฮสดาเลนช่วยให้นักวิจัยสามารถแยกแยะปรากฏการณ์ธรรมชาติทั่วไปออกจากสิ่งที่ยังอธิบายไม่ได้ข้อมูลที่ได้ช่วยตัดความเป็นไปได้ของแหล่งกำเนิดพื้นฐานเช่นแก๊สชีวภาพจากหนองน้ำหรือไฟป่าออกไปในหลายกรณีและเปิดทางสู่การศึกษาปฏิกิริยาที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นระหว่างสนามแม่เหล็กและชั้นบรรยากาศจากการวิเคราะห์สเปกตรัมของแสงเฮสดาเลนพบเส้นการปล่อยพลังงานในช่วงความยาวคลื่นประมาณ 560-630 นาโนเมตรข้อมูลนี้บ่งชี้ถึงการแผ่รังสีที่คล้ายคลึงกับสสารที่ได้รับพลังงานสูงมากเช่นการเกิดฟ้าแลบนอกจากนี้มีการตรวจพบความเชื่อมโยงกับความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กโลกโดยในปี 2010 เครื่องมือบันทึกพบว่ามีการรบกวนสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก่อนที่แสงจะปรากฏตัวประมาณ 10-15 นาทีอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการตรวจจับนี้คือเครื่องวัดสนามแม่เหล็กหรือ Fragment Magnetometer ซึ่งคอยเฝ้าระวังความเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กในพื้นที่ปกติแล้วสนามแม่เหล็กโลกจะค่อนข้างเสถียรแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แสงลึกลับค่าสนามแม่เหล็กในแนวดิ่งมักจะผันผวนสูงกว่าปกติถึง 20-30 นาโนเทสลานอกจากนี้ระบบยังมีการใช้กล้อง CCD บันทึกภาพตลอดเวลาและทำงานทันทีที่พบความผิดปกติของแสงเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตาระบบได้ติดตั้งกล้องคู่ไว้ห่างกัน171 เมตรหากกล้องทั้ง2ตัวจับภาพแสงเดียวกันได้พร้อมกันระบบจะยืนยันว่าเป็นวัตถุจริงและเริ่มบันทึกวิดีโอพร้อมสั่งการให้เซ็นเซอร์อินฟราเรดตรวจจับอุณหภูมิซึ่งมักพบว่าแสงนี้มีความร้อนสูงในช่วง 4,000 ถึง 6,000 เคลวินบ่งบอกถึงพลังงานมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในเพื่อพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้นักวิจัยได้เสนอแบบจำลองหลายแนวทางโดยใช้องค์ความรู้ทางธรณีวิทยาและเคมีฟิสิกส์มาประกอบกันทฤษฎีแรกที่น่าสนใจคือทฤษฎีแบตเตอรี่ธรรมชาติแนวคิดนี้เสนอว่าภูมิประเทศของหุบเขาเฮสดาเลนทำหน้าที่เสมือนแบตเตอรี่ขนาดยักษ์โดยหินฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเฮสยาซึ่งอุดมไปด้วยเหล็กและสังกะสีทำหน้าที่เป็นขั้วลบในขณะที่แร่ทองแดงในอีกฝั่งทำหน้าที่เป็นขั้วบวกและมีน้ำในแม่น้ำเป็นตัวนำประจุกระบวนการนี้ก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าตามธรรมชาติที่ทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนจนเกิดเป็นแสงลอยตัวคล้ายลูกไฟซึ่งนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์อย่างมัสซิโม ทิโอโดรานีได้เสริมว่ากิจกรรมแผ่นดินไหวขนาดเล็กในพื้นที่อาจเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกระแสไฟฟ้านี้ได้อีกหนึ่งแนวคิดที่พยายามอธิบายโครงสร้างของลูกแสงคือแบบจำลองไฟฟ้าเคมีของเทอร์เนอร์ทฤษฎีนี้เสนอว่าลูกแสงไม่ได้เป็นเพียงก้อนพลังงานธรรมดาแต่มีแกนกลางที่มีอุณหภูมิสูงซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยชั้นนอกที่เย็นกว่าชั้นเปลือกนอกนี้เกิดจากกระบวนการทางเคมีในอากาศชื้นทำหน้าที่ควบคุมการสูญเสียพลังงานทำให้ลูกแสงมีความเสถียรมีขอบเขตชัดเจนและสามารถคงอยู่ได้นานกว่าพลาสมาทั่วไปแบบจำลองนี้ยังช่วยอธิบายพฤติกรรมแปลกๆเช่นการรวมกลุ่มของแสงหรือการเคลื่อนที่แบบกระตุกแต่ข้อจำกัดคือมันยังไม่สามารถอธิบายแหล่งกำเนิดพลังงานเริ่มต้นได้ชัดเจนและการทดลองในห้องปฏิบัติการยังไม่สามารถสร้างลูกแสงที่เสถียรได้นานเท่าที่พบในธรรมชาติทฤษฎีต่อมาคือแบบจำลองลูกไฟซิลิคอนของอับราฮัมสันซึ่งเสนอว่าแสงนี้เกิดจากอนุภาคนาโนของซิลิคอนและออกซิเจนที่ถูกดึงขึ้นมาจากพื้นดินผ่านการคายประจุไฟฟ้าเช่นการผ่าลงบนพื้นดินที่มีซิลิคอนอนุภาคเหล่านี้จะจับตัวกันเป็นโครงสร้างเส้นใยและเกิดการเผาไหม้อย่างช้าๆทำให้เกิดแสงเรืองรองที่ดูคล้ายวัตถุทึบทฤษฎีนี้สอดคล้องกับสีของแสงที่สังเกตเห็นแต่ก็มีข้อโต้แย้งสำคัญคือพื้นที่เฮสดาเลนไม่ได้มีฟ้าผ่าบ่อยครั้งพอที่จะสร้างอนุภาคเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่องตามทฤษฎีเมื่อทฤษฎีพื้นฐานยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดจึงเกิดแนวคิดที่ก้าวข้ามขอบเขตฟิสิกส์ดั้งเดิมหนึ่งในนั้นคือแบบจำลองวอร์ตันแอนติวอร์ตันเสนอโดยดรเดวิด ไฟเบอร์เกอร์แนวคิดนี้มองว่าลูกแสงเป็นโครงสร้างพลังงานพิเศษที่ไม่ได้พึ่งพาพลังงานจากภายนอกแต่เกิดจากพลังงานภายในของตัวมันเองผ่านกระบวนการระดับอนุภาคมูลฐานที่กระตุ้นให้เกิดการสลายตัวของนิวเคลียอนและปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างต่อเนื่องหากทฤษฎีนี้เป็นจริงแสงเฮสดาเลนจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์อนุภาคโดยตรงซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยาก
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มทฤษฎีที่มองว่าหุบเขาเฮสดาเลนทั้งหุบเขาเปรียบเสมือนสายส่งพลังงานธรรมชาติภายใต้แนวคิดนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากภายนอกอาจก่อให้เกิดคลื่นนิ่งภายในหุบเขาสร้างสนามไฟฟ้าที่รุนแรงจนทำให้อากาศเรืองแสงลูกแสงที่ทุกคนเห็นจึงอาจไม่ใช่วัตถุที่มีมวลและเคลื่อนที่ได้เองแต่เป็นตำแหน่งของสนามไฟฟ้าที่เคลื่อนผ่านและทำให้อากาศบริเวณนั้นสว่างวาบขึ้นมาแนวคิดนี้ช่วยอธิบายเรื่องความเร็วสูงผิดปกติที่บางครั้งพุ่งไปถึง 8,000 เมตรต่อวินาทีรวมถึงการหักเหทิศทางที่ขัดกับกฎความเฉื่อยเพราะหากสิ่งที่เคลื่อนที่คือสนามไฟฟ้าไม่ใช่วัตถุการเคลื่อนที่แบบนี้ย่อมเป็นไปได้อย่างไรก็ตามแหล่งกำเนิดของพลังงานมหาศาลหรือสนามไฟฟ้าขนาดใหญ่นี้ยังคงเป็นปริศนาบางสมมติฐานชี้ไปที่ความเครียดของเปลือกโลกแต่การที่แสงบางดวงสามารถคงอยู่ได้นานนับชั่วโมงก็ยังทำให้คำอธิบายนี้ดูมีน้ำหนักไม่เพียงพอท้ายที่สุดแล้วนักวิทยาศาสตร์ต่างยอมรับร่วมกันว่าในปัจจุบันยังไม่มีทฤษฎีใดเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์แสงเฮสดาเลนได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกแบบจำลองไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ธรรมชาติลูกไฟซิลิคอนหรือทฤษฎีฟิสิกส์อนุภาคล้วนเป็นเพียงชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่ยังต่อไม่ครบภาพท่ามกลางความเงียบสงบของหุบเขานอร์เวย์แสงเฮสดาเลนยังคงปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งคราวท้าทายความรู้และความเข้าใจของมนุษยชาติมันเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีครับว่าแม้ในโลกที่เราคิดว่าเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากเพียงใดธรรมชาติก็ยังคงซ่อนความลับกลไกและกฎเกณฑ์บางอย่างที่รอให้เราไปค้นพบอยู่เสมอ